วิดีโอนี้จะเป็นการทดสอบเครื่องดัดแปลงจากดีเซลมาใช้ก๊าซ NGV สำหรับรถใส่รถบรรทุกหรือเครื่องเรือโดยใช้เครื่อง Hino 6 สูบ360 แรงม้าเทอร์โบ24 วาล์วเดิมเป็นเครื่องดีเซลแถวเรียง6 สูบนะครับจะให้เห็นส่วนที่ดัดแปลงเครื่องก็ตอนนี้ได้ดัดแปลงเรียบร้อยแล้วนะครับด้านนี้แสดงให้เห็นการติดตั้งอุปกรณ์ NGV ใช้ก๊าซ NGV โดยมีการดัดแปลงจะเห็นว่ามีใส่หัวเทียนนะครับแล้วก็ชุดคอยdirect coil ทั้ง6 ตัวได้มีการดัดแปลงท่อร่วมไอดีแล้วก็ติดอุปกรณ์ของชุดก๊าซก็ได้แก่ตัวลดแรงดันในการทดลองนี้ใช้ออยซ่า2 ลูกพร้อมกล่อง ECU ที่เห็นอยู่นะฮะก็โดยการผ่านตัวมิกเซอร์เข้าท่อร่วมไอดีนะครับควบคุมการจ่ายแก๊สโดยตัว Actuator ตัวนี้นะฮะ Actuator ซึ่งตัว Actuator นี้ควบคุมการจ่ายโดยกล่อง ECU อันนี้จะให้เห็นพาวเซอร์ซึ่งเป็นทริกเกอร์วินที่เป็นพาวเซอร์จ่ายสัญญาณให้กับตัว ECU แล้วก็มีแมปเซนเซอร์ตัวนี้เป็นสัญญาณแมปเซนเซอร์นะฮะตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการติดตั้งอุปกรณ์ This is a video showing the retrofit of the diesel engine to be used the NGV gas CNG. Formerly, this is diesel Hino diesel engine, 6-cylinder inline, 360 horsepower, turbo, 24 valves, has been repowering by to be modified to be used the NGV or CNG gas. All of the component of the CNG kit has been installed already. This is composed of the reducer. Use the OISA Argentina OISA 2 reducer, and this is the ECU control units. And with a 6 direct coil and also the spark
spark plugs. The air intake engine has been modified to be used in the new one. Also, the equipment is component is this is the CNG mixer, gas mixer with the throttle. Here is the throttle, and this one is a trigger wheel or a pulser to generate a pulse signal to the ECU. And now it's ready to test.พอยาวก็ไปเอามาอีกอันนึงอันสั้นมาต่อนี่แหละไม่งั้นมันจะดูกลับหัวเด็กไม่งั้นก็กลับหัวเด็กดูอย่างนี้นะคืออย่างนี้ก็เทสมันเครื่องได้ดิก็ยังไม่ต้องปิดวาล์วก็ไฟมันออกดีกว่า เมื่อกี้ตั้งให้แก่ไปว่ะ
ไม่ลง21ทีนึง